ถึงอดีตชีวิตมันเศร้าหนักหนาเสียดายเวลาผ่านมาคุณค่าไม่มีได้แต่รอคอยความหวังที่ว่างลิบลีเงินทุนก็ไม่ค่อยมีจำยอมต้องทนเรื่อยมาจวบจนวันนี้ร่างกายก็ไม่ค่อยท่าเนื่องจากมีความชราผ่านมา60 กว่าปีจะมีงานไหนใครจ้างคนไว้แบบนี้ชีวิตยังมีสู้ดีก็ทนต่อไปเข้างานเครือข่ายงานขายก็ไม่ชำนาญไม่มีหนทางต้องทำต้องสู้ดิ้นรนจึงต้องอดทนฝึกฝนจนให้ร้าวรานเพื่อสิ่งต้องการนั่นคือรางวัลของเราพอรู้เครือข่ายยิ่งใหญ่รายได้ก็ดีวัย60 ปีคนนี้ก็ทำรวยได้ขอฝากเพื่อนพ้องอย่าท้อและพึ่งตรอมใจชราแค่ไหนไม่ใช่ปัญหาสำคัญเข้างานเครือข่ายงานขายก็ไม่ชำนาญไม่มีหนทางต้องทำต้องสู้ดิ้นรนจึงต้องอดทนฝึกฝนจนให้ร้าวรานเพื่อสิ่งต้องการนั่นคือรางวัลของเราพอรู้เครือข่ายยิ่งใหญ่รายได้ก็ดีวัย60 ปีคนนี้ก็ทำรวยได้ขอฝากเพื่อนพ้องอย่าท้อและพึ่งตรอมใจชราแค่ไหนไม่ใช่ปัญหาสำคัญ